สวัสดีครับท่านผู้ชมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันนี้8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย15 สิงหาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้มีรายงานยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าขีปวุธล่อน FP5 Flamingo ของ UK นี่แหละครับได้ไปโจมตีโรงงาน JSC Rocket and Space Center Progress นะครับของรัสเซียในเมืองซามาราซึ่งก็อยู่ห่างจากแนวหน้าประมาณ920 กิโลเมตรท่านผู้ชมครับโรงงานโปรเกรสแห่งนี้เป็นหนึ่งในผู้ผลิตจรวดและยานอวกาศหลักของรัสเซียและเป็นสถานที่ที่ผลิตหลักสำหรับยานร่อนโซยุทนะครับที่เราได้ยินชื่อกันนะครับคุ้นหูดีในการที่จะนำดาวเทียมหรือว่าอุปกรณ์สำคัญขึ้นไปในอวกาศซึ่งก็เป็นสังกัดของกระทรวงกลาโหมรัสเซียโรงงานแห่งนี้ยังผลิตยานอวกาศและดาวเทียมลาดตระเวนที่ใช้สำหรับภารกิจทางทหารอีกด้วยท่านผู้ชมครับภาพเพิ่มเติมจากซามารามันแสดงให้เห็นนะครับสถานที่ที่ผลิตหลักของรัสเซียสำหรับยานล่อนโซยุทนี่แหละครับของบริษัท JSC Rocket Space Center ได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยขีปวุธล่อน FP5 Flamingo นะครับและอาจมีผลกระทบต่อโครงสร้างหลักอีกด้วยหนึ่งในเป้าหมายการโจมตีมันก็คือการขัดขวางการปล่อยดาวเทียมระบบลัดเสร็จนี่แหละครับซึ่งรัสเซียเรียกระบบนี้ว่า Starlink ของรัสเซียซึ่งก็เป็นอุปกรณ์สำคัญในการนำทางโดรนและขีปวุธของรัสเซียท่านผู้ชมครับบริษัทนี้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐวิสาหกิจLos Cosmos นะครับการโจมตีมันทำลายโรงงานหลักและมีไฟกำลังลุกลามไหม้อยู่ใกล้เคียงกันมันก็เป็นโรงงานที่ทำหน้าที่ในการซ่อมแซมปรับปรุงเครื่องบินมีความเป็นไปได้ที่ระเบิดจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่การผลิตในโรงงานด้วยอุปกรณ์สำคัญที่มีการใช้งานสำหรับโรงงานแห่งนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตลูกจรวด KH-101 นะครับลูกจรวดป้องกันทอนะครับที่มีการใช้งานยังมีรายงานความเสียหายที่ฐานทัพอากาศเซวัตลิปกานะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ประจำการของเครื่องบินมิก31อีกด้วยของรัสเซียที่ใช้งานในการใช้ขีปวุธคินซานโจมตียูเครนอยู่ตลอดเวลามีรายงานเสียงระเบิดเกิดขึ้นนั่นแหละครับแต่ยังไม่สามารถระบุความเสียหายได้อาจต้องรอภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับยูเครนเริ่มใช้งานจรวดล่อนหรือว่าขีปวุธล่อน FP5 Flamingo ทดสอบและโจมตีในสงครามสถานที่จริงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับและเริ่มมากขึ้นในเดือนมิถุนายนโดยเหตุการณ์10 มิถุนายนนี่แหละครับ FP5 Flamingo ของยูเครนได้โจมตีโรงงานทหารที่เมืองเซบ็อกซารีนี่แหละครับที่จัดหาชิ้นส่วนให้กับกองทัพบกสำหรับโดรนและก็ขีปวุธล่อนโดยเฉพาะวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตามมาด้วย27 มิถุนายนท่านผู้ชมครับโจมตีโรงงานชิ้นส่วนทหารที่วองโกกาดอย่างแม่นยำเรามองเห็นชัดเจนตามคลิปวิดีโอมันมีฟลามิงโก้2ลูกนี่เลยครับบินไปโจมตีโรงงานทหารแห่งนี้ท่านผู้ชมครับ30 กรกฎาคมมีรายงานขีปวุธล่อน FP5 Flamingo ได้ไปโจมตีโรงงานผลิตเทคนะครับที่เมืองคิลอฟนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต6รายบาดเจ็บถึง26คนในขณะที่ช่องทางท้องถิ่นอ้างว่าจำนวนผู้เสียชีวิตแท้จริงอาจจะสูงมากกว่านั้นแต่รัสเซียปกปิดไว้ท่านผู้ชมครับการทดสอบการโจมตีในสนามรบจริงนี่แหละครับมันทำให้การปรับสมรรถนะต่างๆของคนและเครื่องจักรนี่แหละครับทำงานให้ประสานกันดีขึ้นยูเครนมีกำลังการผลิต FP5 Flamingo 3 ลูกต่อวัน FP1 FP2 มากถึง300 ลำต่อวันในปัจจุบันนี่คือความสามารถในการผลิตโดรนโจมตีของยูเครนโดยเฉพาะตระกูลไฟพอยต์ FP นี่แหละครับ FP1 FP2 ที่มีการใช้งานโจมตีอย่างหนักหน่วงทุกวันพร้อมกับ FP5 Flamingo นี่แหละครับที่ปรับปรุงให้ทันสมัยเพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นอัตราการผลิตที่สูงมากระดับการสเกลนี่นะครับมันช่วยสร้างความสามารถของยูเครนในการดำเนินการโจมตีระยะไกลอย่างต่อเนื่องต่อพื้นที่ด้านหลังและขนส่งของรัสเซียอย่างมีนัยสำคัญตอนนี้ท่านผู้ชมเซเลนสกี้ประกาศยกระดับการโจมตีเพิ่มมากขึ้นหลังครบกำหนด40 วันแล้วรัสเซียภายใต้การนำของปูตินนี่แหละครับยังไม่แสดงท่าทีที่จะยอมเข้าโต๊ะเจรจาหนำซ้ำ
ปูตินยังแต่งเครื่องแบบทหารเดินสายปลุกเร้ายกระดับสงครามต่อไปเกิดทั้งเอเชียและยุโรปเป้าหมายของปูตินตอนนี้ชัดเจนแล้วท่านผู้ชมครับเขากำลังยกระดับสงครามทำสงครามประสาทกับยุโรปแล้วท่านผู้ชมครับแม้ว่าขีบุตล่อนฟามิงโกที่ทำตัวล่องหนจนเรดาร์รัสเซียตรวจจับไม่ได้ทั้งที่ความจริงแล้วท่านผู้ชมครับรูปร่างหน้าตาของไอ้เจ้าฟามิงโกนี่แหละครับมันพอๆกับรถบัสคันหนึ่งหน้าตัดมันพอๆกับรถไถนะครับถ้าเผื่อปรากฏในเรดาร์นี่เลยครับมันจะสว่างวาบมองเห็นทัชชีด้วยเครื่องยนต์เจ็ตนี่เลยครับมันจึงถูกตรวจจับด้วยเครื่องยนต์เจ็ตที่เคลื่อนที่ได้ไวแต่การที่มันไม่สามารถตรวจจับได้เลยครับจากเรดาร์พื้นฐานของรัสเซียนั่นก็เป็นเพราะว่ามันบินลัดเลาะไปตามภูมิประเทศท่านผู้ชมโดยเฉพาะภูเขาล่องน้ำนี่เลยครับมันทำให้กลายเป็นขีปนาวุธล่องหนตรวจจับไม่ได้เรดาร์ธรรมดาภาคพื้นของรัสเซียนี่เลยครับมันตึงตรวจจับไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนฟามิงโกจึงทะลุทะลวงเรดาร์โจมตีเป้าหมายได้อย่างง่ายดายแต่เหตุการณ์เช่นนั้นเปลี่ยนไปทันทีท่านผู้ชมครับเมื่อล่มต้นเดือนกรกฎาคมนักทำแผนที่คนหนึ่งนับขีปนาวุธ10 ลูกจาก11 ลูกหลังสุดถูกยิงตกตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมมาแล้วนะครับเบื้องหลังความสำเร็จของเหตุการณ์มันไม่ได้อยู่บนพื้นดินท่านผู้ชมแต่มันไปอยู่บนฟ้ารัสเซียทุ่มเทหมดหน้าตักนำเครื่องบินเรดาร์กลางอากาศ AWACS A50U นี่แหละครับที่เหลืออยู่รอดเพียง5 ลำจากการถูกโจมตีจากโดรนของยูเครนนี่แหละครับเหลือเพียง5 ลำขึ้นบินใช้งานท่านผู้ชมเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้านี่แหละครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินที่ตอนนี้ไม่มีทางที่จะสร้างใหม่แทนได้เหล่านี้ทั้งหมดนี่แหละครับถูกนำมาเพื่อกำจัดขัดขวางการใช้งานของฟามิงโกโดยเฉพาะเมื่อวันที่7 กรกฎาคมมีรายงานนะครับว่าพวกเขาส่งเครื่องบิน A50 ขึ้นบินพร้อมกันถึง4 ลำนั่นหมายความว่ารัสเซียส่ง A50 ทั้งกองพันขึ้นบินโดยไม่กลัวความเสียหายที่จะตามมาเพราะว่าเครื่องบินเหล่านี้ท่านผู้ชมครับมันสร้างใหม่ทดแทนไม่ได้อีกแล้วและทำให้ขีปนาวุธหนัก6 ตันนะครับราคา$500,000เลยครับตอนนี้มันหายวับไปก่อนที่จะถึงเป้าหมายนั่นหมายความว่าการมี A50 อยู่กลางอากาศนี่แหละครับมันสามารถตรวจจับฟามิงโกได้และนำทางลูกจรวดนี่แหละครับไปทำลายได้สำเร็จขีปนาวุธฟามิงโกหนักของยูเครนตอนนี้เกือบทั้งหมดนี่แหละครับถูกยิงตกโดยความช่วยเหลือของเรดาร์ A50 นำทางกลายเป็นว่ารัสเซียกำลังพยายามตอบโต้ขีปนาวุธล่องหน FP5 ฟามิงโกหนักของยูเครนโดยการส่งเครื่องบิน A50 ที่มีไม่กี่ลำเลยครับทั้งหมดนี่แหละครับขึ้นบินสกัดนะครับเหตุการณ์เมื่อวันที่7 กรกฎาคมที่ A50 4 ลำขึ้นบินพร้อมกันท่านผู้ชมครับมันกลายเป็นสัญญาณความสิ้นหวังความเสี่ยงของรัสเซียนี่เลยครับที่ฝากอนาคตประเทศไว้กับเครื่องบินเพียง 4-5 ลำตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วท่านผู้ชมรัสเซียยิงตกฟามิงโก10 ลูกจากทั้งหมด11 ลูกนี่แหละครับแต่ต้นทุนนั้นมันมหาศาลรัสเซียเหลือ A50U ไม่เกิน5 ลำภายหลังยูเครนทำลายไปหลายลำนี่แหละครับตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามการคว่ำบาตรนี่แหละครับมันยิ่งทำให้การผลิตใหม่แทบเป็นไปไม่ได้กลายเป็นว่าตอนนี้ฟามิงโกนี่แหละครับมันคืออาวุธระยะไกลของยูเครนที่กำลังจ้องทำลายประเทศรัสเซียด้วยหัวลบหนักมากกว่า1 ตันระยะทางหลายพันกิโลบินต่ำสุดขีดเรดาร์ภาคพื้นสูญเสียการติดตามตรวจจับไม่ได้เนี่ยเลยครับมันมีเพียง A50 เท่านั้นเลยครับที่สามารถตรวจจับมันได้แต่รัสเซียกำลังเสี่ยงกับดวงตากลางฟ้าสุดท้ายของตนยูเครนแค่จ้องทำลายเครื่องบินที่เหลือเพียงสักลำนี่เลยครับมันก็สามารถทำลายมาตรการตอบโต้ทั้งหมดของรัสเซียได้แล้วการที่รัสเซียมีพื้นที่ขนาดใหญ่แต่ฝากชีวิตไว้ประเทศกับเครื่องบินบนฟ้าเพียง5 ลำนี่เลยครับซึ่งไม่มีทางที่จะคงทนระยะยาวได้การโจมตีเมื่อเช้านี้นะครับของฟามิงโกจนสำเร็จนี่เลยครับมันส่งสัญญาณเตือนปูตินอีกครั้งแล้วนะครับว่าอันตรายแค่ไหนหลังเหตุการณ์เมื่อเช้าท่านผู้ชมครับปูตินอาจต้องตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งในการตอบโต้ยูเครนด้วยการโจมตีครั้งใหญ่เลยนะครับจากขีปนาวุธที่สะสมอยู่ซึ่งตอนนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงโดรนนี่เลยครับที่มีรายงานสะสมมากกว่า 6,000 ลำเข้าไปเลยนะครับเพื่อตอบโต้การโจมตีของฟามิงโกเมื่อเช้าก่อนที่จะหมดโอกาสตอบโต้
ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ